อย่างที่ทราบกันว่าประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้วและจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยขั้นสูงสุดหรือ Super Aging Society ในปีพ.ศ. 2576ที่คาดการณ์ว่า 28% ของประชากรในประเทศอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปแปลว่าจะมีคนจำนวนมากที่ค่อยๆทยอยเริ่มเกษียณและคำถามตัวโตๆที่ให้เราคิดต่อก็คือแล้วคนเหล่านี้เขาจะมีรายได้จากทางไหนเมื่อเขาเข้าสู่วัยเกษียณแล้วถ้าตัวคุณเองอยู่ในกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยล่ะคุณมีรายได้ทางอื่นอีกไหมนอกจากงานประจำที่คุณทำอยู่คุณได้เริ่มวางแผนการเกษียณแล้วหรือยังถ้าวันนี้ Be Yourself Be Better จะแนะนำเครื่องมือการเงินตัวหนึ่งที่จะช่วยคุณเรื่องการวางแผนเกษียณเครื่องมือตัวนั้นก็คือประกันบำนาญ ถ้าใครอยากรู้ว่าประกันบำนาญจะช่วยวางแผนการเกษียณรวมทั้งมีข้อดีข้อเสียอย่างไรสามารถติดตามเนื้อหาในคลิปนี้ได้เลยค่ะ คนไทยแก่ก่อนรวยเป็นคำพูดที่เราได้ยินจากนักวิชาการหลายๆคนหรือสื่อต่างๆชอบหยิบยกคำพูดนี้ขึ้นมาให้เราฟังบ่อยๆซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะคะจากข้อมูลในปี 2564 พบว่า 55.8% ของผู้สูงวัยต้องพึ่งพารายได้จากผู้อื่นแล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณมีรายได้เป็นของตัวเองและรายได้เหล่านั้นก็เข้ากระเป๋าคุณในทุกๆเดือน คล้ายรูปแบบบำนาญใช่ค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำให้คุณรู้จักกับประกันบำนาญกันแม้ว่าเงินบำนาญที่ได้ในแต่ละเดือนอาจจะไม่สามารถทำให้คุณร่ำรวยได้แต่มันก็เป็นหลักประกันว่าในแต่ละเดือนคุณยังพอมีรายได้เข้ามาเพื่อที่จะใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นของชีวิตค่ะ ประกันบำนาญเป็นประกันชีวิตรูปแบบหนึ่งที่คุณจะต้องจ่ายเบี้ยประกันทุกๆปีตามที่กำหนดไว้ เช่นจ่ายถึงอายุ 55 หรือ 60 ปี แล้วคุณจะได้เงินบำนาญจ่ายคุณกลับมาทุกปีจนครบอายุสัญญาที่ทำกันไว้ เช่น 80/60 หมายความว่าประกันจะคุ้มครองคุณถึงอายุ 80 ปี แต่คุณต้องจ่ายเบี้ยประกันในทุกๆปีจนคุณอายุ 60 ปีเป็นต้น แต่ถ้าคุณเกิดเสียชีวิตก่อนอายุ 80 ปี ทางบริษัทประกันก็จะจ่ายเงินคืนให้กับคนข้างหลังของคุณตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ทีนี้พอเข้าใจคอนเซปต์ของประกันบำนาญแล้วนะคะ แล้วประกันบำนาญช่วยวางแผนการเกษียณให้กับคุณได้อย่างไร ขึ้นชื่อว่าประกันมันก็คือการออมเงินอย่างหนึ่งที่คุณมั่นใจได้ว่าเงินต้นของคุณจะอยู่ครบพร้อมทั้งได้ดอกผลจากการออมที่แน่นอนตามตารางกรมธรรม์ที่ได้ระบุเอาไว้ทำให้คุณสามารถบริหารจัดการเงินของคุณได้ดีกว่าการลงทุนในหุ้นหรือพวกกองทุนเพราะเครื่องมือพวกนี้ไม่ได้การันตีเงินต้นว่าจะอยู่ครบนะคะอีกทั้งผลตอบแทนก็ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของตลาดในช่วงนั้นๆทำให้คุณจัดการแผนการเงินยากกว่าและรูปแบบของการจ่ายเงินของประกันบำนาญก็จะมีประมาณ3รูปแบบก็คือ 1. จ่ายแบบบำนาญก็คือจ่ายคืนทุกปีจนครบสัญญาเพื่อให้คุณไปบริหารจัดการเงินในแต่ละเดือน 2. จ่ายแบบบำเหน็จคือจ่ายเป็นก้อนเดียวให้กับคุณเมื่อคุณเกษียณ 3. จ่ายแบบผสมคือคุณจะเลือกเอาแบบบำนาญกี่เปอร์เซ็นต์แบบบำเหน็จกี่เปอร์เซ็นต์แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในกรมธรรม์นั้นๆด้วยนะคะ อีกเรื่องที่น่าสนใจที่การลงทุนในรูปแบบอื่นไม่มีก็คือเรื่องของความคุ้มครองหรือประกันชีวิตกรณีที่คุณจากไปก่อนครบอายุสัญญาในกรมธรรม์จะระบุไว้เลยว่าทางบริษัทจะจ่ายให้คุณที่เท่าไหร่ซึ่งสิ่งนี้เป็นข้อดีที่ทำให้คุณไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานต่อไปอีกทั้งประกันบำนาญยังมีเงื่อนไขการลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 15% ของรายได้หรือไม่เกิน 200,000 บาทอีกด้วย เราเลยมองว่าถ้าคุณกำลังวางแผนเกษียณประกันบำนาญน่าจะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่น่าจะมีไว้ติดพอร์ตของคุณเพราะในช่วงที่คุณใกล้เกษียณคุณต้องการความแน่นอนในเรื่องผลตอบแทนจากการลงทุนมากกว่าการลงทุนที่หวือหวาแต่ไม่การันตีเงินต้น
ส่วนข้อเสียของประกันบำนาญก็มีนะคะ เนื่องจากบริษัทประกันต้องจ่ายเบี้ยคืนเป็นระยะเวลายาวนานประมาณ 20-30 ปี ดังนั้นค่าเบี้ยประกันที่ลูกค้าต้องจ่ายในแต่ละปีก็จะแพง และการที่ค่าเบี้ยแพงเนี่ยแหละที่จะทำให้คุณต้องพิจารณาให้ดีว่าคุณสามารถจ่ายไว้จนครบระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์หรือไม่ เพราะถ้าไม่ครบแม้ว่าคุณจะสามารถเวนคืนกรมธรรม์ได้ แต่ยังไงก็ไม่คุ้มกับเงินที่คุณจ่ายไปแน่นอน คล้ายๆกับการขายหุ้นหรือกองทุนแบบขาดทุนนั่นแหละค่ะ อีกทั้งมันยังมีเงื่อนไขทางด้านภาษีด้วย คือถ้าคุณเวนคืนกรมธรรม์ก่อน 10 ปี นอกจากคุณจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้แล้ว คุณยังต้องจ่ายคืนภาษีย้อนหลังของทุกๆปีที่คุณขอลดหย่อนไป พร้อมกับดอกเบี้ย 1.5% ต่อเดือนของยอดภาษีที่คุณต้องจ่ายคืนอีกด้วย ดังนั้นการจะทำประกันบำนาญคุณควรจะวางแผนการเงินของคุณให้ดีซะก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ จริงๆ แล้วประกันบำนาญเหมาะกับใครบ้าง ก็เหมาะกับคนที่มองหาผลตอบแทนที่มากกว่าการออมเงิน ไม่ชอบความเสี่ยง ไม่ต้องการเสียเงินต้น และอยากได้ผลตอบแทนที่แน่นอน พร้อมทั้งได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีด้วย แล้วยังมีการคุ้มครองชีวิตให้กับคุณ กรณีที่คุณเสียชีวิตก่อนครบอายุสัญญาในกรมธรรม์ลูกหลานของคุณก็จะได้เงินก้อนนี้ไปแทน แต่อย่างไรเสียก็ให้ศึกษาข้อมูลในกรมธรรม์ให้ดีนะคะ แล้วประกันบำนาญต่างจาก RMF หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่างไร ต้องบอกก่อนว่าประกันบำนาญ RMF และกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยวางแผนการเกษียณให้กับคุณเหมือนกัน แต่ที่ต่างกันก็คือประกันบำนาญจะคุ้มครองเงินต้น และคุณจะรู้ผลตอบแทนที่แน่นอนล่วงหน้าจากตารางกรมธรรม์ที่แจ้งไว้ ขณะที่ RMF และกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั้นไม่ได้คุ้มครองเงินต้น ผลตอบแทนขึ้นอยู่กับผลประกอบการของกองทุนที่คุณไปลงทุน ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงมากกว่าประกันบำนาญ แต่ผลตอบแทนก็อาจจะได้ดีกว่าประกันบำนาญเช่นกันค่ะ อีกทั้งประกันบำนาญจะมีความคุ้มครองชีวิตเข้ามาด้วย ซึ่ง RMF และกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่มีในเรื่องนี้ ทีนี้ลองมาดูตารางกรมธรรม์ว่าแต่ละช่องหมายความว่าอย่างไร เพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นเวลาไปเลือกซื้อประกันบำนาญกันนะคะ ตัวอย่างที่เอามาให้ดูก็เป็นประกันบำนาญแบบจ่ายเบี้ยประกันถึงอายุ 55 ปี และระยะเวลาในการคุ้มครองถึงอายุ 85 ปีค่ะ ทุนประกันอยู่ที่ 173,274 บาท เบี้ยประกันที่ต้องจ่ายทุกปีก็คือ 50,000 บาท จากตารางกรมธรรม์ถ้าคุณเวนคืนกรมธรรม์ในปีที่ 2 คุณจะได้เงินกลับคืนมาอยู่ที่ 41,412 บาท แต่ขณะที่คุณจ่ายเบี้ยประกันไปแล้ว 100,000 บาท หากแม้ว่าคุณจะเวนคืนเอาปีสุดท้ายที่คุณจ่ายเบี้ยประกัน คุณก็จะได้เงินค่าเวนคืนอยู่ที่ 632,277 บาท ขณะที่เบี้ยประกันที่คุณจ่ายไปอยู่ที่ 650,000 บาท อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าการจะตัดสินใจทำประกันบำนาญคุณต้องวางแผนการเงินให้ดีให้แน่ใจว่าสามารถจ่ายค่าเบี้ยประกันได้ตลอดจนครบอายุสัญญาไม่อย่างนั้นถ้าคุณเวนคืนจำนวนเงินที่ได้คืนมาก็ยังน้อยกว่าเงินที่คุณจ่ายออกไปอยู่ดีค่ะจากกรมธรรม์ตัวนี้คุณต้องจ่ายเบี้ยประกันภัยไปจนถึงอายุ 54 ปีและเงินที่จ่ายรวมทั้งหมด 650,000 บาทถ้าคุณเสียชีวิตตอนอายุ 54 ปี แม้ว่าคุณจะไม่ได้เงินบำนาญตามที่คุณตั้งใจไว้ แต่บริษัทประกันจะจ่ายเงินประกันชีวิตให้กับลูกหลานของคุณอยู่ที่ 715,000 บาท พอขึ้นปีที่คุณอายุ 55 ปี บริษัทก็จะเริ่มจ่ายบำนาญให้กับคุณอยู่ที่ 12% ของจำนวนเงินในทุนประกัน คุณจะได้เงินบำนาญปีละ 2793 บาท และถ้าคุณอายุถึง 65 ปี บริษัทก็จะเริ่มจ่ายเงินบำนาญให้คุณมากขึ้นเป็น 18% ของทุนประกัน หรือ 31,189 บาท แต่ถ้าคุณเสียชีวิตตอนอายุ 65 ปี บริษัทจะจ่ายความคุ้มครองชีวิตให้กับลูกหลานของคุณอยู่ที่ 411,881 บาท สังเกตว่าเงินที่จ่ายจากการเสียชีวิตของคุณจะลดลงหากอายุคุณมากขึ้น เพราะบริษัทประกันมองว่ายิ่งคุณมีอายุมากขึ้นโอกาสที่จะเสียชีวิตก็จะมีสูงขึ้นตามไปด้วยบวกกับการที่บริษัทได้ทยอยจ่ายเงินบำนาญให้กับคุณไปแล้วทำให้เงินก้อนนี้ลดลงตามไปด้วยค่ะ
พอเมื่อคุณอายุ 75 ปีคุณจะได้เงินบำนาญเป็น 24% ของทุนประกันหรือ 41,586 บาทแต่จำนวนเงินที่คุ้มครองชีวิตของคุณก็ลดลงไปด้วยนะคะเหลือ 88,594 บาทแล้วผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับทั้งหมดหากคุณอยู่จนครบสัญญาในกรมธรรม์หรืออายุ 85 ปีก็คือ 977,266 บาทจากเงินลงทุนของคุณ 650,000 บาทหรือคุณสามารถทำกำไรได้ประมาณ 327,266 บาทหรือคิดเป็น 50.34% จากตัวอย่างคุณน่าจะเข้าใจเรื่องประกันบำนาญมากขึ้นแล้วว่าช่วยในการวางแผนเกษียณได้อย่างไรอีกทั้งยังสามารถดูกรมธรรม์ให้เข้าใจได้เบื้องต้นอีกด้วยแม้ว่าประกันบำนาญจะได้ผลตอบแทนกลับมาในแต่ละปีไม่มากนักหากเทียบกับการลงทุนในรูปแบบอื่นๆแต่มันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยกระจายความเสี่ยงให้พอร์ตของคุณได้นะคะเพราะมันคุ้มครองเงินต้นคล้ายๆกับการออมแต่ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าและยังมีความเสี่ยงต่ำพร้อมทั้งได้การคุ้มครองชีวิตและสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยค่ะหวังว่าความรู้ในคลิปนี้จะช่วยให้คุณสามารถเลือกประกันบำนาญที่เหมาะกับตัวคุณไว้เป็นเกราะป้องกันคุณเมื่อถึงวันที่ต้องเกษียณนะคะเหมือนเคยค่ะก่อนจากกันขอฝากคำคมเรื่องการเงินให้ทุกคนได้กลับไปคิดค่ะปัญหาการเงินบางทีก็ไม่ได้เกิดจากการมีรายได้น้อยแต่เกิดจากการขาดความรู้ทางการเงินหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better สวัสดีค่ะ